allesammans, välkomna till min kanal. Hoppas att det är bra med er. Idag ska jag prata om två ordet var och vad หลายๆคนนะคะอาจจะมีข้อสงสัยว่าเราเนี่ยจะใช้คำว่า var หรือว่า vart ตอนไหนนะคะวันนี้อันจะมาพูดถึงความแตกต่างของ2คำนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ย2คำนี้นะคะก็มีความหมายเหมือนกันก็คือที่ไหนหรือว่าอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะแต่คำว่า var เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะใช้เหมือนเป็นการบอกตำแหน่งหรือว่าสถานที่ของสิ่งของหรือว่าบุคคลนั้นๆนะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะถามว่าเธอหรือว่าคุณอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะก็คือเป็นตำแหน่งหรือว่าสถานที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้คำว่า var ค่ะก็คือ var är du ก็คือคุณอยู่ที่ไหนก็คือเป็นการบอกตำแหน่งแล้วก็สถานที่ที่บุคคลนั้นอยู่นั่นเองค่ะเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะอย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่าร้านค้าเนี่ยอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะเราก็จะพูดว่า Welke affären ก็คือร้านเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้คำว่า var นะคะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ตั้งนั่นเองค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะถามเพื่อนเรานะคะว่าเฮ้ยคุณซื้อหนังสือมาจากที่ไหนเนี่ยเราก็จะถามได้นะคะว่า Var köpte du boken ก็คือเธอเนี่ยซื้อหนังสือมาจากที่ไหนก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสถานที่หรือว่าที่ตั้งของร้านหนังสือนั่นเองนะคะนี่ก็คือความหมายของคำว่า var นะคะส่วนคำว่า vart ก็จะแปลว่าที่ไหนเหมือนกันนะคะแต่จะใช้เหมือนเวลาที่เราเนี่ยจะบอกตำแหน่งเหมือนแบบทิศทางหรือว่าการเคลื่อนไหวนะคะก็คือจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราจะถามเพื่อนเราว่าเธอกำลังจะไปไหนใช่ไหมคะเราเนี่ยจะใช้คำว่า vart เพราะว่ามันจะเป็นการเหมือนเคลื่อนที่จากตรงนี้ไปอีกที่หนึ่งนะคะเราก็จะถามว่า Var ska du åka ก็คือคุณกำลังจะไปไหนนั่นเองค่ะเราจะมาเปรียบเทียบได้นะคะถ้าเกิดเราบอกว่า Var är du ก็คือคุณอยู่ตรงไหนก็คือเป็นจุดนั้นๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิด Vart ska du åka ก็คือคุณกำลังจะไปไหนก็คือมีการเคลื่อนย้ายนั่นเองค่ะส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่า Vart är du på väg ก็คือเฮ้ยเธอกำลังจะไปไหนก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะก็คือเธอกำลังจะไปไหนก็คือมีการเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนที่นั่นเองค่ะส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยจะไปนั่งรถบัสสาธารณะใช่ไหมคะแล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากจะถามคนขับรถว่ารถบัสคันนี้จะไปที่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเราจะใช้คำว่า vart เหมือนกันนะคะเราก็อาจจะถามโชเฟอร์ได้นะคะว่า vart åker bussen ก็คือรถบัสคันนี้จะไปไหนนั่นเองค่ะสังเกตนะคะเราจะใช้คำว่า vart ไม่ใช่คำว่า var ค่ะสรุปง่ายๆนะคะคำว่า var จะแปลว่าที่ไหนที่เป็นที่ตั้งสถานที่หรือว่าสถานะที่ไม่เคลื่อนที่นะคะส่วนคำว่า vart ก็จะเป็นที่มีการเคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งหรือว่าการบอกทิศทางนั่นเองค่ะแต่จะมีกฎอีกข้อหนึ่งนะคะที่สามารถช่วยเพื่อนๆในการจำได้ว่าเราเนี่ยควรจะใช้คำว่าvar หรือว่าคำว่า vart นะคะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคำตอบที่เราจะตอบเนี่ยจะเป็นคำว่า har หรือว่าคำว่า där ก็คือตรงนี้หรือว่าตรงนั้นก็คือมันไม่ได้เคลื่อนที่ใช่ไหมคะอย่างเช่นถ้าเราเนี่ยถามว่า var är nycklar ก็คือกุญแจอยู่ที่ไหนก็คือถ้าอยู่ตรงนี้หรือว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่เคลื่อนที่เราก็จะใช้คำว่า var แต่ถ้าเกิดว่าคำตอบของเรานะคะคือคำว่า hitหรือว่าคำว่า did ก็คือไปตรงนู้นไปตรงนั้นเนี่ยเราก็จะใช้คำว่า vart ก็คือเหมือนเป็นการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะว่าเราเนี่ยจะไปไหนอะไรแบบนี้นะคะอย่างเช่น vart är du på väg ก็คือคุณเนี่ยกำลังจะไปไหนใช่ไหมคะถ้าเราบอกว่า go dit ก็คือไปตรงนู้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้คำว่า vart นั่นเองค่ะนี่ก็คือข้อแตกต่างระหว่างคำว่า var แล้วก็คำว่า vart นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้ใน Anne's Channel Blog นะคะเดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะและแอนเนี่ยจะใส่แบบฝึกหัดให้เพื่อนๆลองทำกันด้วยนะคะยังไงแล้วเนี่ยแอนก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ We ses next gång Hej då